here in New York, all over the ceiling, Yes, it was a bad. Okay. I mean, maybe, I don't know, maybe I. but of course, no, I gave it a bad. Hello everyone. Now we stay in New York. Where I go? Like those days in Sri Lanka.ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบริเวณนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้นะครับผมก็เป็นพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองครับผมในเมืองนิวยอร์กครับผมพระท่านก็ตั้งแถวเดินแถวขึ้นไปนะครับ3,000 กว่าคน ขี้มึนอีหลีว่าอาจารย์ประวัตินี่เนาะ
Welcome to United. Welcome to the United Nation. Everybody who has paper tickets, get ready your IDs. Thank you. งานพาสปอร์ตพร้อม นี่กระเป๋าไว้นู่นเลย นี่บอกแล้วว่าพาสปอร์ตต้องเอามาด้วยตลอดว่าสวัสดีพันเตเจ๊กคุณดีไม่ถ่ายไหมสมองมีไหม Let it be and the show passport and paper card go inside.เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เนื่องจากว่าไม่ได้อุบิเหตุครับผมพระเราก็อยากจะไม่เอาอะไรมาครับผมก็คือต้องการสละทรัพย์สมบัติทิ้งนะครับก็เลยเอาทุกอย่างทิ้งเลยครับผมแม้กระทั่งพาสปอร์ตตัวเองครับก็เลยเกิดปัญหา ว่าดีเนี่ย ทำให้คณะเราล่าช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ ระบุได้ไหม ไม่สามารถที่จะระบุรายชื่อได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงของระดับชาติ เราเลยต้องรอนิดนึงเพื่อความพร้อมเพรียงของคณะสงฆ์ลูกน้องลูกศิษย์หลักลูกศิษย์ต้นลูกศิษย์กบ เข้าลูกพี่วัดคือเขาตอนนี้นักข่าวมาทำข่าวเรา อันนี้ที่สถานที่คืออะไร นี่ UN นะฮะก็เป็นเกี่ยวกับองค์กรที่ทั่วโลกยอมรับทั่วโลกยอมรับ เราเข้าไปทำอะไร เราก็เลยน่าจะมาถ่ายรูปกันเล่น นักข่าวจริงๆนั่นน่ะนักข่าวจริงๆนั่นน่ะตอนมาเดินอย่างนี้แหละอาจารย์บนหัวตลอดเลยทุกวันจะดังไปไหน ไม่หรอกเขามาสำรวจเส้นทางว่าทำไมรถติดมากขึ้นรถ เขาไม่ได้บอกเรา ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่กระดาษอันนี้ก็พอแต่ทีนี้เขาว่าต้องระบุตัวตนด้วยว่าใช่คนนี้จริงๆไหม What happened?
He our local uncle monk forgot his passport, เอาลูกเอาเกอร์มอง and without passport we cannot enter into the UN headquarters. Okay, so he will stay. We yell at the passport. พี่หลวงเป็นอะไร เป็นอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย โยมพาสปอร์ตมาให้พาสปอร์ตเตแบ็กเตyou can take back here of stay back here ขอเอาไว้ทุกคนนะ Is anyone missing the pass? Anyone missing the pass? ใครชื่ออะไรนะ Have your pass? Everybody got their pass? It's the same pass. Oh, this don't need. Oh, no. Where did I go inside now? Okay, now I go inside. Okay, I can stop live now. Hold your passes.